วัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีกันครับวันนี้อยู่ที่ไหนกันครับพี่ยุทธศาลเยาวชนและครอบครัวอุทัยธานีอำเภอเมืองก็ติดตั้งเมืองพระชนกติดตั้งดิจิตอลทีวีกันนะครับเป็นงานระบบ MATV นะครับวันนี้โดนล็อกสเปคมาเป็นอะไรครับอัลทาโร่ทั้งหมดเลยทุกอย่างเป็นอัลทาโร่ทั้งหมดตั้งแต่แผงรับสัญญาณนะครับแล้วก็อุปกรณ์แขสัญญาณแล้วก็ตัวสปีกเตอร์ตัวแท็บออฟนะครับแต่วันนี้น่าเสียดายวันนี้ทีมงานหนึ่งท่านช่างคูณครับเป็นไงครับมันน้ำแห้งช่างคูณน้ำรั่วมาถึงสัพยาครับก็ไม่สามารถมาร่วมที่เรามาวางระบบพิการได้ครับก็ต้องลากรถกลับนะครับเดี๋ยวซ่อมรถแล้วก็งานหน้าก็เดี๋ยวไปช่างคูณก็มาร่วมงานกันใหม่ครับแล้วงานวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ก็โอเคไม่มีอะไรมากมีสัญญาณกวนนิดหน่อยก็น่าจะเป็นคลื่นวิทยุย่านน่าจะเป็นของราชการดูแล้วใช่ไหมครับไม่มีปัญหาครับผ่านไปได้ด้วยดีโอเคยังไงก็ฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับสวัสดีครับ Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a hell.